ยุแล้วก็ล่าสุดเมื่อกี้ประมาณสัก10 นาทีไม่ถึง10 นาทีเมื่อช่วงเช้าช่วงเช้าจะหนักเหมือนกันจ้ะหนักจนถึงนี่เหมือนกันแล้วก็สักพักมันก็เบาท้ายที่ล่าสุดมาประมาณไม่ถึง10 นาทีแรงมากทั้งลมทั้งฝนถามลูกค้าทั้งมีทั้งฝนมีทั้งลมมีทั้งพายุเข้าแทรกไปถึงนี่เลยหมดเลย1 2 3 4 5 6ซุ้มนี้คือแบบนี้ไปหมดเลยเส้นทางหมดเลยค่ะตัวนี้เสียหายก็